ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มเกรทวลินทร์นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทของแมทพิรณีเลยหลายๆคนก็เลยอยากจะรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นดราม่าระหว่างแมทกับสงกรานต์เนี่ยนะคะคือเกรทวลินทร์เนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างนะไปเจอเกรทวลินทร์หน่อยก็จ่อไม้ถามกันเลยแล้วกันนะคะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ขอพูดอะไรมากดีกว่าแค่อยากเป็นกำลังใจให้กับแมทเพราะว่าเชื่อว่าเรื่องนี้มันเซนซิทีฟกับทุกคนนั่นเองจ้าบอกตามตรงเลยว่าให้กำลังใจล้วนๆคือผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะผมแค่รู้สึกว่าเพื่อนผมน้องผมน่าจะแบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยรู้สึกแย่กับเรียกว่าคอมเมนต์ของสังคมเรื่องความรักหรืออะไรเงี้ยผมก็ถือว่ามันก็ต้องมีระยะให้กันและกันอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่อยากพูดแค่บอกเขาว่าเฮ้ยเธอสู้ๆนะขอให้เธอผ่านไปให้ได้ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วคือตอนนี้เนี่ยนะคะคนรอบๆตัวแมทเนี่ยถูกถามประเด็นนี้กันหมดเลยทุกคนแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแมทเองเนี่ยก็ชี้แจงไปแล้วเรื่องประเด็นของแก๊งเฟอร์บี้รวมไปถึงน้องมิ้นท์ชาลิดาที่ถูกโจมตีหนักมากอีกคนนึงโดนแจกสตรอเบอรี่ทั้งสวนเลยเหมือนกันนะถูกต้องคือจริงๆแล้วเนี่ยแมทชี้แจงไปแล้วคุณสงกรานต์ชี้แจงไปแล้วอันเนี้ยต้องให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะใช่ต้องให้เขาตกลงกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิ้นท์ชลิดาไม่แม้แต่จะพูดว่าแมทนี่พี่สงกรานต์นะพี่สงกรานต์นี่แมทนะแมทบอกว่าไม่ได้เป็นการแบบนี้เลยไม่ใช่แม่สื่อแม่ชักเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนที่รู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยคือเพื่อนนอกวงการที่สนิทกับแมทจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแยกแยะกันหน่อย